ขนมฝรั่งชิ้นหนึ่งก็เล่าความเป็นชุมชนกุดีจีนชัดเจนเลยขนมฝรั่งกุดีจีนในประเทศไทยมีผลิตที่ชุมชนกุดีจีนที่เดียวตรงนี้มันเป็นเหมือนความเชื่อของตะวันออกมารวมกับเนื้อขนมที่เป็นตะวันตกมันเหมือนตัวชุมชนกุดีจีนเป๊ะเลยซึ่งมันมีความหลากหลายเชื้อชาติแล้วก็มาอยู่รวมกันในชุมชนเป็นความภาคภูมิใจที่เราได้สืบทอดต่อแล้วก็ยังคงอนุรักษ์ความเป็นดั้งเดิมของเขาอยู่ปัจจุบันก็มีส่วนผสมหลักเพียงแค่3อย่างเราไม่ใส่ผงฟูไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นไม่ใส่สารสังเคราะห์อาหารบ้านเรากับเขาเนี่ยมันเหมือนบ้านพี่เมืองน้องจริงๆโปรตุเกสเขาเป็นประเทศแรกนะคะที่มาเจริญสัมพันธไมตรีกับเราแล้วก็มาพัฒนาด้านอาหารแล้วก็มาสร้างแบบอารยธรรมต่างๆให้เราด้วยเพราะอาหารทุกคำคือเรื่องราวและทุกรสชาติมีประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่เราเชื่อว่าอาหารคือหนึ่งภาษาที่เชื่อมโยงอดีตเข้ากับปัจจุบันได้อย่างกลมกล่อมเลยล่ะค่ะมาร่วมแกะรหัสความสุขข้ามกาลเวลาไปพร้อมกันใน Amazing อาหารถิ่นไทยแลนด์ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้พาอยู่ที่ชุมชนกุดีจีนกรุงเทพค่ะซึ่งชุมชนแห่งนี้เนี่ยมีความ Amazing ที่เขาว่ากันว่ามีขนมชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็น DNA ต้นกำเนิดของขนมเค้กขนมฝรั่งในปัจจุบันเลยก็คือขนมเค้กที่ทุกคนกินกันในปัจจุบันนี้มีต้นกำเนิดมาจากชุมชนแห่งนี้เพราะฉะนั้นวันนี้แพรจะพาทุกคนย้อนเวลาไปหาขนมเค้กชิ้นแรกของสยามกันที่มีชื่อว่าขนมเค้กฝรั่งกุดีจีนค่ะชุมชนกุดีจีนเป็นชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีที่มีประวัติยาวนานกว่า200ปีค่ะย้อนกลับไปในสมัยกรุงธนบุรีพื้นที่ริมน้ำเจ้าพระยาแห่งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัยนะคะแต่กุดีจีนคือประตูบานแรกที่เปิดต้อนรับอารยธรรมจากแดนไกลเพราะที่นี่คือจุดจอดเรือสำคัญที่ชาวโปรตุเกสใช้ล่องเรืออ้อมโลกเพื่อมาติดต่อค้าขายและขึ้นสินค้าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงได้พระราชทานที่ดินผืนนี้ให้เพื่อตอบแทนที่พวกเขาช่วยรบเคียงบ่าเคียงไหลกอบกู้เอกราชมาด้วยกันจนเกิดเป็นชื่อเรียกติดปากว่าฝรั่งกุดีจีนกว่า200ปีที่ผ่านไปแต่ความหลากหลายของเชื้อชาติทั้งไทยโปรตุเกสจีนมอญและยวนยังคงถูกหลอมรวมไว้ในย่านนี้กลายเป็นร่องรอยอารยธรรมที่ยังมีลมหายใจและยังคงส่งต่อรสชาติแห่งประวัติศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะอันนี้คือแผนที่โปรตุเกสแล้วก็อันนี้คืออยุธยาบ้านเราพี่ต้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่ต้องมาพอดีเดี๋ยวหนูขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมคะได้ค่ะได้อันนี้คือแผนที่เดินทางจากโปรตุเกสถึงอยุธยาใช่ค่ะคือสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้เขามีปัญหาพอดีปกติเนี่ยเขาจะเดินทางข้างบนใช่ไหมคะแต่นี้เครื่องเทศเนี่ยบอกเขามีปัญหาเรื่องสงครามกันเนี่ยนะคะเขาก็เลยต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ต้องออกหาทางหาทะเลว่าจะมายังไงเขาก็ต้องค่อยๆอ้อมแหลมคูดโฮมมาแล้วก็มาพักที่เมืองกัวอินเดียแล้วพอถึงอินเดียนี่เสร็จพอเติมน้ำเติมอะไรเสร็จเขาก็มาจอดที่มะละกาเพราะว่าเรือเขาใหญ่เขาก็ไม่สามารถเอาเรือเล็กๆนี้เข้ามาอยุธยาได้ก็ต้องถ่ายเรือก็ต้องคือเหมือนลงเรือลำเล็กแล้วก็ต่อไปอยุธยาทีอาจจะต่อเรือมาเป็นเรือจีนเรืออะไรเราก็ไม่ทราบอะค่ะแต่ว่าเขาต้องจอดอยู่ที่มะละกานี่แหละค่ะพี่ตองคะวันนี้หนูมาตามหาขนมฝรั่งกุดีจีนคือจริงๆแล้วเราไม่ได้มีแค่ขนมนะคะจริงๆแล้วเรามีพวกอาหารอย่างอื่นด้วยขนมก็มีอย่างอื่นด้วยแต่ปรากฏว่าในที่สุดขนมฝรั่งเนี่ยมันก็เป็นขนมที่มันแพร่หลายออกไปข้างนอกได้อาจจะเป็นเพราะว่ามันเก็บได้นานหรือรสชาติถูกปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ไปเป็นของที่ออกไปจากชุมชนเราตั้งแต่โบราณคือคนโบราณปกติขนมเนี่ยเขาจะมีแค่พวกน้ำตาลแล้วก็มีกะทิอะไรเงี้ยพอฝรั่งเขาเข้ามาก็จะมีแป้งมีไข่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นของแปลกมันก็อร่อยดีก็เลยเอามาผสมผสานกันเลยใช่ก็500 กว่าปีตั้งแต่ตอนนั้นไปถึงตอนนี้ค่ะขนมฝรั่งกุดีจีน
เค้กโบราณที่ส่งตรงมาจากโปรตุเกสตั้งแต่ยุคอยุธยาตอนกลาง ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยฝีมือของท้าวทองกีบม้า หัวใจของขนมชิ้นนี้มาจากเค้กโปรตุเกสที่ชื่อว่าเปาเดอโลค่ะ ความ Amazing คือเขาใช้วัตถุดิบพื้นฐานแค่ 3 อย่างเท่านั้น คือแป้งสาลี ไข่เป็ด และน้ำตาลทราย ไม่มีผงฟู ไม่มีเนย แต่นวดรวมกันจนกลายเป็นความอร่อยที่ข้ามเวลามาหลายร้อยปี ปัจจุบันที่ชุมชนกุดีจีนยังคงมีร้านที่สืบทอดสูตรดั้งเดิมของบรรพบุรุษชาวโปรตุเกสซึ่งยังคงรักษากลิ่นอายของวันวานไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ ถึงแล้ว ร้านขนมฝรั่งหลานแม่เป้า หนูอยากรู้ว่าพี่แหม่มทำอันเนี้ยมากี่ปีแล้ว อ๋อรุ่นพี่แหม่มเนี่ย20 ปี แต่ว่าเราสืบทอดมาทั้งหมด 5 รุ่นประมาณ 250 กว่าปีแล้ว 250 กว่าปี ใช่ ทั้งหมด 5 รุ่นก็คือพี่แหม่มเป็นตอนนี้ รุ่นที่ เหรอคะ 5 ค่ะ ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินพระราชทานที่ดินให้ชาวโปรตุเกสและรุ่นที่ 1 จะเป็นชาวโปรตุเกสที่ได้มาอยู่แถวนี้ แล้วก็ได้ทำขนมขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ ร้านขนมฝรั่งกุดีจีนร้านแม่เป้า เริ่มทำขายมาประมาณรุ่นที่ 3 แม่เป้าเนี่ยเขาเป็นรุ่นที่ 3 เป็นย่า รุ่นที่ 4เป็นแม่ ตอนเด็กเราก็เกาะอยู่แถวๆเตาเนี่ยแหละ เราก็มาช่วยหยอดขนมย่าเขาก็จะสอนว่าให้หยอดหน้าขนมหยอดแบบนี้หยอดแบบนี้ พอโตขึ้นมาหน่อยเราช่วยแต่งหน้า แล้วก็พอขึ้นมาแล้วก็ทำเต็มตัวแล้วก็ไปแพ็คอะไรเนี่ยทำทุกอย่างทุกขั้นตอน สูตรที่พี่แหม่มทำตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ก็คือเป็นสูตรตั้งแต่ สืบทอดมาเป็นแบบของโบราณไม่ได้เปลี่ยนแปลงรุ่นหนึ่งเขาก็ต่อกันมาเราเห็นของรุ่นที่ 3 แล้วเราก็ยังใช้ของรุ่นที่ 3เนี่ยแหละ สมัยนี้หาทานได้ยากง่ายแค่ไหน ขนมนี้ในประเทศไทยมีผลิตที่ชุมชนกุดีจีนที่เดียว ที่นี่เท่านั้นเลย ใช่ แล้วก็มีไม่กี่ร้านด้วย มี3 ร้าน มี3 ร้าน ที่นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมาอีกร้านหนึ่งที่ได้ชื่อว่ายังอนุรักษ์ขนมฝรั่งกุดีจีนอยู่ ชื่อว่าร้านธนูสิงห์เฮ้ยหอมมาก สวัสดีค่ะ พี่โป้งธนูสิงห์ใช่ไหมคะหนูขออนุญาตขึ้นไปหานะคะ ได้ครับลงศีรษะนะครับ ฮึบหนูเดินมาจากข้างหน้าก็คือกลิ่นหอมมาก พี่โป้งทำตรงนี้มากี่ปีแล้วคะ ผมดูแลตรงนี้มาผมเป็นช่วงคนที่ 5 นะครับของครอบครัว รุ่นที่ห้าค่ะ ดูแลตรงนี้มา 20 กว่าปีแล้ว แล้วถ้ารวมทั้งหมดตั้งแต่รุ่น น่า หนึ่ง น่าจะสัก 150 อะไรอย่างเงี้ยครับ 150 ปี ครับ คือสมัยก่อนนะคะทำเฉพาะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ทานกันใช่ไหมคะ คือสมัยก่อนอะตอนที่เขาเกิดมาเนี่ยก็คือมันไม่ได้ทำเป็นการค้าขาย ค่ะ บางครั้งเขาก็จะทำไปทานกันที่โบสถ์เพราะมันมีรูปเก่าๆก็คือเขาไปตั้งเตาอยู่ตรงโบสถ์เลย แล้วก็ไปนั่งกินน้ำชากันพี่โป้งมองว่าเป็นกุศโลบาย ในการให้คนในชุมชนมีปฏิสัมพันธ์กัน บางครั้งเราอยู่กันคนละบ้านทำงานกันคนละกลมกอง ก็ถึงเวลาออกมาจากโบสถ์ก็มานั่งทานก็จะได้พบปะพูดคุยกัน คุยกัน มันก็เกิดเป็นการค้าขายคือเหมือนเราทำแจกไปให้คนในครอบครัว คนในครอบครัวก็เอานึกถึงเพื่อนที่ทำงานที่โรงเรียนก็เอาไปให้เพื่อนชิมพอเขาชิมแล้วชอบก็บอกเดี๋ยวปีหน้าบ้านเราทำฝากออเดอร์หน่อยครับมันก็เลยเปลี่ยนเป็นการค้าขาย ปัจจุบันเราก็ยังคงทำสูตรโบราณอยู่นะครับ ก็ตามสูตรปู่ย่าตาทวดที่เราทำมาครับรักษาสูตรมาใน5ช่วงคนละปัจจุบันก็มีส่วนผสมหลักเพียงแค่3อย่างก็มีไข่เป็ดน้ำตาลทรายแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ เราไม่ใส่ผงฟูไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นไม่ใส่สารสังเคราะห์ เนยนม เนยนมไม่ใส่ ไม่ใส่ด้วย ค่ะ ก็คือ 3 อย่างเลยเหรอคะ ใช่ สุดยอดมาก แล้วอย่างนี้ไข่อะค่ะทำไมถึงต้องเป็นไข่เป็ดบก มันคืออะไรคะไข่เป็ดบก คือ
ไข่ที่เราใช้อะครับมันจะเป็นไข่ที่เขาเลี้ยงในฟาร์มแล้วก็เขาไม่ได้ปล่อยออกไปกินพวกกุ้งหอยปูปลาไม่ได้กินอะไรที่มันมีแคลเซียมมากเกินไปถ้าเป็ดที่กินแคลเซียมมากเนี่ยสังเกตที่ไข่ตัวไข่แดงนะครับมันจะแดงแปรดเลยแต่ว่าของเราก็คือถ้าเขากินข้าวโพด ค่ะ มันก็จะออกส้ม แสดงว่าความแตกต่างคืออยู่ที่สี ๆสีด้วยแล้วก็เป็ดที่กินแคลเซียมมากๆอะครับมันจะมีความคาวมากกว่า เข้ใจแล้ว มากกว่า เพระงั้น ไข่ที่เลี้ยงเป็นเป็ดฟาร์ม อ่า ครับ ถามพี่โป้งอันนี้คืออะไรคะพี่โป้ง เป็นเครื่อง ข ผ ยาย สมไข่กับน้ำตาลในสมัยโบราณ ในสมัยเริ่มแรกเลยเหรอคะ ใช่ครับในสมัยคุณตาเนี่ยหรือว่าเลยคุณตาขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีอ่างดินเผาแล้วเสร็จแล้วก็เทไข่ลงไปครับเทน้ำตาลทรายลงไป คือคนโบราณนี่ฉลาดมากนะครับก็คือเราก็สามารถตีได้อย่างนี้ไปกลับ และเสร็จแล้วเราก็สามารถบังคับขึ้นลงได้ด้วยตัวเราเอง อยากจะกวนขนมข้างล่างขึ้นมาข้างบน หรืออยากจะเอาขนมข้างบนลงไปข้างล่างก็แค่นี้เอง แต่ว่าสำคัญคือต้องรักษาเชื้อให้ตึงครับเหมือนประสบการณ์ครั้งแรกที่คุณตาให้ทำคุณตาก็หยิบผ้ามาผมก็งงว่าคุณตาหยิบผ้ามาทำไมคุณตาก็เลยเอาเลยตีเลย เราก็เอาละทีแรกเบาๆก่อนพอเริ่มดึงแรงปุ๊บแพร่ออกไป แพรดออกหมดเลย เข้าใจแล้วว่าคุณตาเอาผ้ามาทำไม แล้วสมัยนั้นที่พี่แหม่มทำแรกๆค่ะ คือยังต้องใช้มืออยู่ไหมคะในการตีไข่อะ ตอนแรกตีไข่ใช้มือ พี่แหม่มเคยทำใช่ไหมคะ เคย หนูอยากรู้ว่ามันต้องนับครั้งไหมว่าแบบตีกี่ครั้งมันถึงจะแบบ อ๋อมันไม่ต้องนับคือเราตีไปเรื่อยๆเราก็ดูจนมันขึ้นฟูเป็นสีขาวเลย แล้วก็ตีจนมองแล้วว่ามันไม่ขึ้นแล้ว มันไม่ขึ้นไปกว่านี้อีกแล้ว หลายร้อยครั้ง หลายๆครั้งก้าวหน้าก็ขึ้น ตอนนี้ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นใช้เครื่องไฟฟ้าแล้ว โอเคก็จะทุนแรงเราไปได้ ใช่ เครื่องปั่นเนี่ยเราผสมแค่น้ำตาลกับไข่แค่นั้น2อย่างขึ้นฟูเสร็จแล้วเราไปเทใส่อ่างผสม แล้วเราไปใส่แป้งคนด้วยมือตาหากตัวนั้นน่ะจะไม่มีการชั่งใช้ตักแล้วเราก็คนไปดูไปใช้ความชำนาญ ดูอย่างการผสมแป้งอย่างเงี้ยก็คือมันต้องมีจังหวะที่ดี ไม่เร็วไม่ช้าเกินไป จริงๆแล้วก็คือจะพอที่ตรงไหนก็คือขนมเขาจะบอกเรา เราจะรู้ว่ามันเหนียวพอละไม่ต้องจิ้มเลยครับ ก็อาศัยความชำนาญเลย อย่างนี้คือตำแหน่งแรกที่พี่โป้งได้เริ่มเข้ามาทำนี่คืออะไรคะ ใส่ฟืนครับ ใส่ฟืน ใส่ฟืนเข้าเตา แล้วก็มาเลื่อนขึ้นมาตีขนม ตอนใส่ฟืนเนี่ยขนที่แขนขนที่นิ้วอะไรไม่มีเลย เพราะไฟมัน ไฟลุกหมด ลุ ล ก วกหมด ใช่ครับ ก็คือเราทำงานกับเตาก็มันก็ทำงานกับความร้อน ความร้อน ครับ ด้วย แล้วก็ทุกส่วนก็คือต้องค่อนข้างมีความชำนาญพอสมควรครับ หนูสังเกตเห็นเตา มีหิน ก็คือต้องใช้หินโรยแล้วข้างล่างเป็นอะไรอะคะ คือข้างล่างเป็นแผ่นเหล็กครับ ซึ่งเตาสมัยโบราณที่เราใช้อะครับ ก็ข้างล่างก็จะเป็นกระทะ แล้วก็เรียงชั้นหินขึ้นมา แล้วก็ตัวท็อปก็คือตัวเดียวกันเลยเตาโบราณเนี่ยที่เราเลิกใช้ไปเพราะว่าเขาใช้ฟืนจากไม้ป่าชายเลน พอใช้ไม่ได้แล้วปุ๊บพอดีผมโชคดี คุณพ่อเป็นวิศวกรก็ดีไซน์เตาตัวนี้ขึ้นมา เรียนแบบภูมิปัญญาของคนโบราณ แต่ว่าเอาวิทยาการใส่เข้าไปตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าเตาเนี่ยมันร้อนไม่ได้ที่อะครับ มันก็จะอบขนมเนื้อมันจะไม่ได้อย่างที่มันควรจะเป็น เฉพาะวอร์มอย่างเดียวเนี่ย2 ชั่วโมง ก็คือเราไม่ได้ใช้ความร้อนตรงในการอบครับ ไม่ได้ใช้ลมในการอบแต่ใช้ความร้อนจากหินเนี่ย หินล้วนๆเลยแล้วก็อบ ใช่ 2 ชั่วโมง ก็คือเป็นเทคนิคของเตาโบราณเลยเป๊ะเลย อ่า แต่ว่าที่มันเปลี่ยนก็คือตัววัสดุอุปกรณ์บางอย่าง แค่นั้นที่มันแบบต้องพัฒนาไปให้มันเหมาะกับยุคสมัย ค่ะ อันนี้คือเตาขนม เตาอบขนมด้วยถ่าน อันนี้คือเป็นวิธีการอบแบบ แบบโบราณ แบบดั้งเดิมเลย อาจจะประยุกต์มานิดหน่อย เพราะว่าดั้งเดิมข้างล่างเป็นฟืน ซึ่งหาไม่ได้แล้วแล้วก็ประยุกต์มานิดหน่อย แก๊สอยู่ข้างล่างแล้วก็ตรงนี้เป็นแผ่นเหล็กวางอยู่ แล้วเราเอากรวดโรยเพื่ออมความร้อนจากข้างล่างขึ้นมา แล้วเอาขนมวางไว้บนกรวด
แล้วก็เอาอันนี้ปิดอีกทีนึง อันนี้เป็นฝาไฟบน ค่ะ ปิดแล้วเราก็จะเอาถ่านลง การทำแบบนี้ค่ะมันแตกต่างจากวิธีการอบ สมัย ในยุค ใหม่เนื้อขนมมันออกมามันจะแน่น ๆ มันจะไม่นุ่มฟูแบบนี้ นุ่มฟูแบบนี้ แล้วก็จะติดพิมพ์ พี่โป้งมองว่าการอนุรักษ์ถ้ามันไม่ไปพร้อมการพัฒนาครับ สิ่งที่เราอนุรักษ์ไว้เนี่ยมันอาจจะไปไม่รอดในอนาคต อันไหนที่เราอนุรักษ์ก็อนุรักษ์อันไหนที่เราพัฒนาได้เราก็ควรจะพัฒนา พิมพ์ทุกชิ้นที่นี่เราพับขึ้นเองทุกพิมพ์ แล้วก็จะใช้เป็นโลหะทองเหลืองครับ ก็เป็นภูมิปัญญาของครอบครัวธนูสิงห์ซึ่งเราส่งทอดกันมาจากคนรุ่นสู่รุ่น หนูเห็นในเตาเนี่ยมันจะมีข้างหน้าขนมเค้กที่โรยเนี่ยเป็นเหมือนเป็นผลไม้ใช่ไหมคะ เป็น ลูกเกด ลูกพับแห้งแล้วก็ฟักเชื่อมแล้วก็น้ำตาลทราย ดั้งเดิมเขาจะเป็นหน้าแบบไม่มีหน้าเลย แล้วรุ่นที่ 3เขาก็เอามาประยุกต์ว่าเอาหน้ามาใส่ มีที่มาที่ไปไหมคะว่าทำไมต้องเป็นฟักเชื่อมลูกเกดอะไรอะ คือว่าสมัยก่อนน่ะแถวเนี้ยมันก็จะมีคนจีนด้วย แล้วเขาก็จะมีพวกค้าขายอะไรมาเนี่ยพวกคนจีนเขาจะน่าจะนิยมพวกลูกพับพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แถบเนี้ยมันก็หาได้ง่าย ลูกพลับแห้งก็มีความหมายนะครับ ลูกพลับก็คือแทนความเฮง ฟักเชื่อมคนจีนจะใช้งานมงคลอยู่ในถุงจันอับ ก็หมายถึงความอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เพราะว่าฟักทานแล้วเย็น ชีวิตหวานเย็น ลูกเกดก็มีประโยชน์กับร่างกาย แล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระก็คือให้คุณมีสุขภาพดี แล้วก็น้ำตาลทรายที่โรยหน้าเนี่ยหมายถึงให้คุณมั่งมีนะไม่ท่วมเหมือนเกล็ดน้ำตาลทราย ก็คือมีความหมายทั้ ใช่ งหมด ครับ เลยทุกอย่างที่โรยลงมาข้างบนนี้ คือตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนความเชื่อของตะวันออกมารวมกับเนื้อขนมที่เป็นตะวันตก มันเหมือนตัวชุมชนกุดีจีนเป๊ะเลย ซึ่งมันมีความหลากหลายทางเชื้อชาติ แล้วก็มาอยู่รวมกันในชุมชน ขนมฝรั่งชิ้นหนึ่งก็เล่าความเป็นชุมชนกุดีจีนชัดเจนเลยครับ ครั้งแรกเลยอะค่ะในชีวิตของพี่แหม่มเลยที่ได้ลอง ชิมขนม ความรู้สึกเป็นยังไงคะ ความรู้สึกก็มันก็เป็นขนมฝรั่งที่นุ่มๆฟูๆแล้วก็มีความกรอบนอกนุ่มในก็อร่อย แล้วก็ชอบทานกับไอติมที่เป็นไอติมกะทิอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่เอาไปทานกับไอติมแล้วมันก็อร่อยอืม ตอนเด็กๆ ด้วยความซนนะครับ ก็ไปกระโดดน้ำแม่น้ำเล่นตรงที่คุณตาทำขนมแล้วเสร็จแล้วเราก็พอเล่นน้ำมากๆแล้วก็หิว แล้วก็ไปนั่งเฝ้ารอขนมอบเสร็จ คุณตาก็เอาขนมให้ทาน ความรู้สึกแรกที่ได้ลิ้มลอง อร่อยครับ อร่อย มันต้องอร่อยอยู่แล้ว ใช่ ไหมอืม อร่อยครับ ตอนนี้ได้แล้วทุกคนหูสวยมาก แค่เปิดขึ้นมาเมื่อกี้คือกลิ่นแบบหอมมาก ทุกคนชิมครั้งแรกเลยในชีวิตใหม่จากเตาเลยสดๆข้างนอกอะมีความแบบเกรียมกรอบใช่ไหม แต่ว่าข้างในยังมีความแบบนุ่มฟูมาก อร่อยอร่อยอ่ะ โดยสูตรของเราอะครับจะสังเกตว่าเนื้อจะแน่น เอกลักษณ์ที่สำคัญของขนมฝรั่งกุดีจีนคือ จะมีความกรอบข้างนอกและข้างในแน่นนุ่ม ขนมฝรั่งกุดีจีนของร้านธนูสิงห์หอมแบบหอมอ่ะ ข้างนอกจะกรอบคล้ายๆคุกกี้แต่ข้างในจะเป็นขนมเค้ก อร่อย หอมกรอบนอกนุ่มในจริงๆ ดี อร่อย
ถึงรายละเอียดของกระบวนการทำและอุปกรณ์ของร้านธนูสิงห์กับร้านหลานแม่เป้าจะมีความแตกต่างกัน แต่ขนมฝรั่งกุดีจีนที่ทำออกมาของทั้งสองร้าน ต่างมีเสน่ห์เฉพาะตัว และส่งต่อรสชาติจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน ได้ในแบบฉบับของตัวเองกันทั้งคู่เลยค่ะพี่รู้จักชุมชนกุดีจีนนี้ได้ยังไง คุณแม่เกิดมาจากชุมชนกุดีจีนแล้ววันหนึ่งก็มาบอกเราว่าอยากให้เราพากลับมาอีกครั้งก็เลยมาแล้วก็ทำให้เราได้มาเห็นขนมด้วยล่ะค่ะต้นตำรับรสชาติออริจินอลอยู่ที่นี่ขนมไข่ก็ไม่ใช่กรอบๆแล้วข้างในก็จะนุ่มๆถ้าพี่อยากเชิญชวนก็คือรสชาติของขนมความเป็นออริจินอลความอร่อยที่พี่คิดว่าขนมชิ้นเนี้ยสู้ขนมต่างประเทศได้แต่ว่าเรามีความเป็นไทยที่หอมกว่าแน่นอนก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาลองทานอยากลองให้มาค่ะเพราะว่าเป็นชุมชนที่ค่อนข้างเต็มไปด้วยกลิ่นอายของประวัติศาสตร์มีร้านน่ารักเต็มไปหมดเลยแล้วก็ขนมก็ค่อนข้างอร่อยรู้สึกว่ามันกลมกล่อมพอเรากินกับกาแฟชอบเลยค่ะอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้พี่โป้งจะยังทำอันนี้ต่อไป ก็ยังอยากอนุรักษ์พี่โป้งมองว่าตรงนี้ครับมันเป็นมรดกของครอบครัวแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรากับประเทศโปรตุเกสเพราะว่าสมัยนี้ไม่ได้หาทานได้ง่ายด้วยใช่ไหมคะใช่ครับขนมที่ไม่ใช้สารเคมีเลยเนี่ยคือค่อนข้างจะหาทานได้ยากแล้วก็อยากรักษาตรงนี้เอาไว้ส่งให้คนรุ่นต่อไปครับอันนี้เราเป็นอาชีพที่บรรพบุรุษที่เราสืบทอดต่อกันมามันก็เหมือนเป็นความภาคภูมิใจที่เราได้สืบทอดต่อจากบรรพบุรุษแล้วก็ยังคงอนุรักษ์ความเป็นดั้งเดิมของเขาอยู่แล้วก็มีผู้คนให้ความสนใจมากมายเพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีสตอรี่มีประวัติศาสตร์ของเขาค่ะแล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ขึ้นทะเบียนเป็นขนมที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติด้วยเมื่อประมาณปี 2561 ค่ะนี่คือความภาคภูมิใจของพี่แหม่มนะคะหลังจากได้ทำความรู้จักกับขนมฝรั่งกุดีจีนมากขึ้นแล้วยิ่งทำให้รู้สึกอยากลองอาหารโปรตุเกสอื่นๆเพิ่มขึ้นอีกซึ่งที่นี่มีร้านอาหารโปรตุเกสให้ได้ไปลิ้มลองกันด้วยค่ะพูดถึงชุมชนกุดีจีนนะทุกคนมันมีอีกร้านหนึ่งที่อยากให้มามากๆเลยคือชื่อว่าร้านสกุลทองเป็นร้านแรกในชุมชนนี้ที่เริ่มต้นคิดสูตรอาหารไทยโปรตุเกสให้ทุกคนได้ลองชิมดูบ้านสกุลทองค่ะพี่แตนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ที่พี่แตนจัดเสิร์ฟนะคะมันจะเป็นอาหารสยามโปรตุเกสทีนี้อาหารสยามโปรตุเกสเนี่ยค่ะก็คือเป็นอาหารที่คนโปรตุเกสที่เดินทางมาพร้อมพระเจ้าตากในสมัยนั้นเมื่อ250กว่าปีที่แล้วได้มาอยู่ในถิ่นฐานของกุดีจีนแล้วก็คงอยากจะทานอาหารบ้านเขาแต่เนื่องด้วยสมัยโบราณเนาะคงไม่รู้จักสปาเกตตี้หรือว่าไวท์ซอสนมเนยนะคะอย่างตัวขนมจีนแกงไก่คั่วตัวนี้เราสันนิษฐานว่ามันมาจากสปาเกตตี้ไวท์ซอสแต่เนื่องจากว่าในสมัยนั้นไวท์ซอสเราไม่รู้จักเราก็เปลี่ยนเป็นน้ำกะทิแกงแดงเข้มข้นนะคะแล้วก็ใส่ไก่สับเลือดไก่ตับไก่ลงไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆทานกับขนมจีนส่วนเครื่องว่างอะค่ะอันนี้เขาเรียกว่าไส้สับพแยกหรือว่าซับเช่แปลว่าเป็นกิริยาการกระทำของการเอาเนื้อสับมาสับแล้วนำไปผัดซึ่งอันนี้พี่แตนมองว่ามันน่าจะพัฒนามาเป็นกะเพราบ้านเราคนไทยเป็นโซนที่ชอบกินอะไรที่มีรสชาติจัดจ้านเข้มข้นก็เลยพัฒนามามีการใส่ขมิ้นใส่เครื่องแกงมากยิ่งขึ้นหอมเข้มข้นมากค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นทองพลุไส้แฮมนะคะเป็นตำรับของท่านเท้าทองกิบม้าวิธีการทำของเราเนี่ยก็ยังทำแบบโบราณคือกวนด้วยกระทะทองเหลืองอยู่นะคะ หิวหรือเปล่า ใส่เนยใช่ไหมคะใช่ค่ะมีความนัวเนยเป็นแบบฝรั่งส่วนอันนี้จะเป็นซาลโมค่ะสมัยก่อนอาหารโปรตุเกสจะเน้นเป็นเนื้อวัวเป็นหลักแต่ตอนนี้พี่ตาลทำเป็นหมูเพราะว่าคนไทยไม่ค่อยทานเนื้อเนาะก็จะใช้3ชั้นมัดม้วนมัดเหมือนหมูชาชูแล้วก็คลุกเครื่องเทศเสร็จแล้วของเขาเอาไปอบแต่ของเรานำมาทอดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนำมาเสิร์ฟพร้อมน้ำสต๊อกแล้วที่เด็ดของเมนูนี้ก็คือต้องทานกับซอสพริกศรีราชาด้วยหมูนุ่มซอสอร่อยมากอีกหนึ่งเมนู
อันนี้เราจะเรียกว่าซอสคอสเค้กตัวซอสคอสเค้กเนี่ยก็คือพัฒนามาเป็นทอดมันบ้านเรา ซึ่งเมนูนี้เนี่ยพี่แตงก็ได้รับถ่ายทอดจากคนโปรตุเกสโดยตรง จนเราได้รสชาติที่ถูกต้องแล้วก็มาปั้นการปั้นสไตล์รูปแบบนี้ก็คือเป็นการปั้นเป็นสไตล์แบบของคนโปรตุเกสอันนี้เราเรียกว่าคูซิโดเดอะโปรตุกีสหรือว่าซุปโปรตุเกสนะคะแต่ว่าคนโปรตุเกสบางคนเขาก็บอกเขาจะเรียกว่าซุปแคเบจเพราะว่ามันจะมีกะหล่ำถ้าเปรียบเปรยมันก็จะเหมือนกับจับฉ่ายค่ะแต่อันนี้มันจะเป็นจับฉ่ายใส่เครื่องเทศ โจงอันนี้นะ ดีมาก มันมีกลิ่น ขมิ้น กลิ่นขมิ้นใช่ กับ ค่ะ เครื่องเทศ เป็นรูปผักชียี่หร่า เปรี้ยวเค็มตัดหวาน ของเขาเนี่ยก็จะกินกับเส้นสปาเกตตี้ก็ได้ หรือจะกินกับข้าวก็ได้โปรตุเกสมีข้าวนะคะ เพราะว่าเหมือนอาหารบ้านเรากับเขาเนี่ยมันเหมือนบ้านพี่เมืองน้อง ฟังจากที่ลูกค้าเล่าเขาบอกว่าเขากินข้าวต้มเป็นก็เนื่องจากว่าเขาเอาจากเราไปนี่แหละ อย่างมะละกอใช่ไหมที่หนูไปดูพิพิธภัณฑ์พริกก็มาจากโปรตุเกส ใช่ อย่างพริกเนี่ยก็คือเม็กซิกันนำพามาให้โปรตุเกสแล้วโปรตุเกสก็พามาให้เราทั้งที่บ้านเราเนี่ยมีความคิดเสมอว่ามะละกอต้องเป็นของฉันแต่จริงๆมันก็คือของโปรตุเกสหรือว่าขนมตระกูลไข่ต่างๆทองหยิบทองหยอดฝอยทองมาหลากหลายถึงบอกว่าจริงๆโปรตุเกสเขาเป็นประเทศแรกนะคะที่มาเจริญสัมพันธไมตรีกับเราแล้วก็มาพัฒนาด้านอาหารแล้วก็มาสร้างแบบอารยธรรมต่างๆ ให้เราด้วย อร่อยเลย ขอเลยแล้วกัน พี่แต่รู้สึกยังไงคะที่ยังเป็นคนที่แบบสืบทอดวัฒนธรรมอาหารตรงนี้ คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าเรานำอาหารที่เป็นวัฒนธรรมถิ่นซึ่งกูดีจีนเนี่ยเขามีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วเราจะทำยังไงให้อาหารเหล่านี้มันได้ถ่ายทอดออกมาเป็นองค์ความรู้ให้กับคนทั่วไปเพราะว่าอย่างทุกเมนูน้องจะเห็นว่ามันมีสตอรี่หมดเลยแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณคุณปู่พี่เอด้วยค่ะว่าสร้างบ้านหลังนี้มาให้เราได้มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับลูกค้าจากบ้านที่เป็นที่อยู่อาศัยก็กลายมาเป็นร้านอาหารที่อยู่ในชุมชนซึ่งลูกค้าบางคนจะพูดกับพี่เสมอว่าคุณแตงคิดยังไงมาเปิดร้านที่บ้านรถก็เข้าไม่ถึงมาก็ยากแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีลูกค้าทั่วโลกที่เดินทางมาหาเราค่ะ ทุกคน Amazing อาหารถิ่นไทยแลนด์วันนี้ไม่ได้แค่ความสนุกนะคะ เราเห็นได้ว่าคนไทยเปิดกว้าง แล้วก็เก่งมากแค่ไหนที่รับ และผสมวัฒนธรรมที่แตกต่างเข้าด้วยกัน แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นรสชาติใหม่ๆที่ลงตัวแบบไทยๆเนี่ยแหละคือหนึ่งใน Amazing Thai Local Food ที่พายอยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสได้ด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนมันไม่ได้แค่ความสนุกแต่ว่าเราได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปด้วยเราได้เสพประวัติศาสตร์ได้เสพวัฒนธรรมที่แตกต่างแล้วก็ทุกคนจะรู้เลยว่าอาหารมันมีเสน่ห์ที่หลากหลายซ่อนตัวให้ทุกคนได้ค้นหาอยู่